จับอีกครั้งเนี่ยตัวที่สองตัวแรกพ่วงมาตัวที่สองอ่ะติดข้างเดียวแจ็คตัดไปข้างเอง
This is one DJ you don't wanna fuck with. The good vibration.